โอเคและระหว่างนี้เราจะเฉลยกันว่าทำไมผมถึงพกไอติมบนกลาเซีย3,000ว่าจริงๆตอนนี้ไอติมละลายแล้วนะเพราะพกในกระเป๋าแล้วจริงๆหนาวมากใครจะไปกินไอติมโอเคต้องอธิบายนะอ้าวถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกคนนะครับคุณจำได้ไหมใน EP 13 ที่ผมบอกว่าถ้าคุณซื้อ Swiss Travel Pass ตั๋วที่เคาน์เตอร์ของ SCB เขาจะแจกข้อมูลที่ดีแผนแบบนี้และในแผนเขาบอกว่าเขาแนะนำเบอร์ 2 คือว่า Glacier 3,000 เขาแนะนำเพราะว่า Glacier 3,000 คือสถานที่น่าเที่ยวมากนะครับทุกคนและวันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมไป Glacier 3,000 นะครับและเราจะไปดูซิว่ามันจะคุ้มไหมมันจะสวยขนาดไหนนะครับและอีกบางอย่างหนึ่งนะครับผมพกมาไอติมนะครับแต่ว่าทำไมถึงพกไอติมไป Glacier 3,000 ที่หนาวมากอยู่ดีแล้วก็ผมขึ้นกระเช้าก่อนแล้วก็อธิบายข้างบนนะครับโอเคปะไปเที่ยวด้วยกันนะครับกลาเซีย3,000 อยู่ทางทิศใต้ฝั่งทิศตะวันตกของสวิตครับและที่นั่นเขาส่วนใหญ่พูดภาษาฝรั่งเศสครับโบชูทุกคนนะครับซึ่งกลาเซีย3,000 ไม่ใช่เป็นชื่อของภูเขาหรือว่าทานน้ำแข็งแต่ว่าเป็นชื่อของบริษัทที่มาก่อทางสถานที่นี้และจริงๆผมเซอร์ไพรส์นิดหน่อยที่สถานที่นี้อยู่ในแผนที่เขาแจกในเคาน์เตอร์ของ SBB เพราะว่าพูดตรงๆการเดินทางที่จะไปถึงที่นั่นอาจจะใช้เวลามากหน่อยถ้าคุณเดินทางมาจากเมืองซิริกคุณจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงและเปลี่ยนรถไฟ4 ครั้งนะครับถ้าคุณกำลังเที่ยวแถวจีนีวาหรือว่ามอนเทรอยู่แล้วการเดินทางจะง่ายกว่านิดหน่อยซึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับถ้าคุณไปถึงที่นั่นและคุณอยากไปดูสะพานของกลาเซีย3,000 คุณต้องขึ้นกระเช้าและไปเปลี่ยนกระเช้าอีกครั้งหนึ่งข้างบนนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนกระเช้าอยู่นะครับและถ้าคุณถือ Half Fare Card หรือว่า Swiss Travel Pass คุณต้องจ่ายค่าตั๋วครึ่งกระเช้าแค่40 แฟรงก์เองนะครับอย่าเป็นเหมือนพ่อผมนะครับที่อยู่ที่นี่ไม่มี Half Fare Card และจ่ายราคา80 แฟรงก์เต็มเลยวันนี้นะครับโอเคปะไปขึ้นกันครับโอเคตอนนี้ไอติมกับผมถึงภูเขาแล้วและเรามีเพื่อนใหม่นะครับคุณชอบไอติมไหมไม่ตอบเนาะแต่ว่าผมใกล้จะอธิบายแล้วทำไมผมพกไอติมมาและไฮไลท์ของกลาเซีย3,000 คือว่าสะพานที่โอ้โหสุดยอดมากจากสะพานนี้คุณสามารถเห็นวิวสวยมาก360 องศานะครับสักครู่นะครับก่อนขึ้นสะพานผมอยากจะเล่าบางอย่างให้ผู้ชมฟังนะครับข้างบนมีกิจกรรมหลายอย่างที่น่าสนใจส่วนมากคนขึ้นมาที่นี่เขาชอบมาเล่นสกีกันแต่ใครชอบตื่นเต้นสามารถนั่งรถไฟเหาะและชมวิวภูเขาได้นะครับแต่ว่าพอดีวันนี้ที่ผมขึ้นเขากำลังปิดอยู่นะครับนอกจากนั้นมีอีกร้านค้าต่างๆร้านขายนาฬิกาหลายยี่ห้อรวมกับทั้งร้านอาหารนะครับโอเคระหว่างนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมสะพานและวิวสวยนะครับโอเคเชิญเลยครับโอเค welcome สวัสดีครับยินดีต้อนรับบนสะพาน Peak Walk ของทิโซนะครับวิวที่นี่สวยมากเลยทุกคนนะครับแต่ว่าเสียดายนิดหน่อยนะครับที่ผมว่านะมันไม่สะดวกมากนะ
ไปกลาเซีย3,000จากสมมุติซิริกไม่สะดวกเลยผมบอกตรงๆเลยจริงๆสะดวกอยู่นะเพราะมีรถไฟรถบัสมีอยู่แต่ว่าใช้เวลาเยอะจากเจนีวาคุณสามารถหรือว่าคุณต้องการใช้เวลาประมาณไม่รู้ประมาณ2ชั่วโมงมั่งใช่ไหม2ชั่วโมงครึ่งจากลูเซิร์นก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงไม่สะดวกมากแต่ว่าถ้าคุณมีเวลาและเที่ยวแถวฝั่งใต้ของประเทศสวิตอยู่ดีแหละผมแนะนำได้นะสวยมากและช่วงนี้เงียบมากคุณผู้ชมได้ยินไหมผมไม่ได้ยินอะไรเงียบมากเพราะว่าไม่เคยมีคนธรรมชาติมากเลยและวิวสวยมากผมเมื่อกี้นี่มองตรงนู้นเพราะว่ามีนกมาใกล้มากเลย โอเคแนะนำนะกลาเซีย3,000ผมรู้ไม่สะดวกมากแต่ว่าถ้าคุณมีเวลาแนะนำได้นะครับดีเนาะเขามีอันเนี้ยบนภูเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยแว่นแว่นอิเล็กทรอนิกส์เทเลสโคปอิเล็กทรอนิกส์ที่คุณสามารถเห็นได้ภูเขาเหมือนบนโกลเนกรอสแหละคุณสามารถเห็นได้ความสูงของภูเขาและชื่อของภูเขาและชื่อของสถานที่ด้วยคุณจะเห็นว่าเซอร์แมทอยู่ที่ไหนและอย่างเช่นภูเขามัตตะฮวนอยู่ที่ไหนนะครับเจ๋งจริงๆและดีนะฟรีจริงๆไม่ฟรีเพราะผมจ่ายตั๋วมา40แฟรงค์ขึ้นแต่ว่าดีนะไม่ต้องจ่ายไม่เหมือนบนแซนติสนะครับโอเคและระหว่างนี้เราจะเฉลยกันว่าทำไมผมถึงพกไอติมบนกลาเซีย3,000ว่าจริงๆตอนนี้ไอติมละลายแล้วนะเพราะพกในกระเป๋าแล้วจริงๆหนาวมากใครจะไปกินไอติมโอเคต้องอธิบายนะเหตุผลติงตองนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้นี่ในรถผมนึกถึงมุกที่กวนๆนิดหน่อยสถานที่นี่ชื่อว่ากลาเซีย3,000นะครับและไอติมภาษาเยอรมันภาษาสวิตแปลว่ากลาเซถ้าคุณอยากบอกว่าผมกินไอติมบนกลาเซีย3,000ในภาษาสวิตก็แปลว่า Ich esse ein Glasse auf dem Glacier 3000เกือบเหมือนกัน Glacier Glasse โอเคอันนี้เหตุผลนะครับหลังจากเล่าเรื่องไร้สาระนิดหน่อยเราไปดูซิว่าร้านอาหารเป็นยังไงบ้างในร้านอาหารนี้ไอติมของผมมีเพื่อนอยู่ อาหารแบบนี้จะถูกปากผมแน่ ผมรู้แล้วอาหารมันๆแหละและจำได้ไหมใน EP 3 บนซ็อกเซอร์ลึกผมอธิบายว่ารีเวลล่าถ้าขึ้นภูเขาอันนี้เหมือนกฎหมายที่สวิตถ้าขึ้นภูเขาต้องดื่มรีเวลล่าครับเครื่องดื่มสวิตแท้ๆและสดชื่นมากนะครับโอเคปะชิมอาหารกันอาหารนี้เรียกว่าชนิตเซอร์ก็เป็นเนื้อทอดชุบแป้งอันนี้ชุบแป้งทอดใช่ไหมในภาษาไทย เอาเป็นไฟตกละไหนเช่นกันว่าเมนูนี้20แฟรงค์จะอร่อยไหมถูกปากไหม8คะแนนจาก10อร่อยมากแต่ว่าไม่ใช่แบบอาหารที่สุดยอดนะเพราะมันเป็น self service แบบหมายถึงว่าเป็น buffet style แบบ
อาหารอาจจะเย็นนิดหน่อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าอร่อยรสชาติอร่อยและไม่แพงเท่าไหร่ใช้ได้เลยแนะนำ ระหว่างนี้ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะที่ชมวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะที่คุณมาเที่ยวกับผมบนลาเซีย3,000นะครับถ้าคุณเที่ยวแถวมอนตรอเจนีวาแบบเที่ยวแถวฝั่งใต้ของสวิตใช่ไหมครับอาจจะสะดวกอยู่นะแต่ว่าจากลูเซิร์นซูริกใช้เวลาเยอะถึงลาเซีย3,000แต่ว่าจริงๆนะถ้าคุณมีเวลาผมแนะนำได้เลยเพราะว่าไม่ผิดหวังวิวสวยมากสะพานเจ๋งมากเท่มากเลยและอาหารเที่ยงไม่แพงมากก็ใช้ได้นะใช้ได้โอเคพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย